คำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวันท่านที่เกิดวันศุกร์ระหว่างอายุ17 18ถึง19ปีพระพฤหัสบดีแทรกพระศุกร์ระยะนี้โชคลาภดีจะได้ทรัพย์สินต่างๆตลอดกับได้คู่ครองและที่อยู่อาศัยควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระศุกร์ลาภผลจะบังเกิดผลดีระหว่างอายุ20ถึง21ปีพระราหูแทรกพระศุกร์ระยะนี้ระวังจะเสียทรัพย์และการเจ็บป่วยต่างๆคนสีเนื้อดำให้โทษควรบูชาพระราหูกับพระศุกร์จะบรรเทาระหว่างอายุ21ปีกับ4เดือนพระอาทิตย์เสวยอายุและพระอาทิตย์เสวยตัวเองระวังจะเจ็บป่วยเสียเลือดเนื้อและส่วนต่างๆของร่างกายจะเสียของรักหรือผู้ใหญ่จะให้โทษควรบูชาพระอาทิตย์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ22ปีพระจันทร์แทรกพระอาทิตย์จงระวังจะเดือดร้อนภายในครอบครัวจะเสียทรัพย์แต่ตอนกลางปีนี้ขึ้นไปจะมีโชคลาภทรัพย์สินควรบูชาพระจันทร์กับพระอาทิตย์โชคลาภจะบังเกิดผลดีขึ้นระหว่างอายุ22ปีกับ5เดือนพระอังคารแทรกพระอาทิตย์จงระวังอัคคีภัยทรัพย์สินต่างๆจะเสียหายอาจเจ็บป่วยหรือจากที่อยู่อาศัยควรบูชาพระอังคารกับพระอาทิตย์จึงจะบรรเทาโทษระหว่างอายุ23ปีกับ5เดือนพระพุธแทรกพระอาทิตย์จะได้ลาภทรัพย์สินต่างๆสิ่งของที่เสียหายจะได้คืนมากิจการงานต่างๆสำเร็จผลควรบูชาพระพุธกับพระอาทิตย์ลาภผลจะดีมากระหว่างอายุ24ปีพระเสาร์แทรกพระอาทิตย์จงระวังอัคคีภัยต่างๆจะเสียทรัพย์เจ็บป่วยต่างๆหรือถูกโทษทันควรบูชาพระเสาร์กับพระอาทิตย์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ25ปีพระพฤหัสบดีแทรกพระอาทิตย์ระยะนี้จะได้ทรัพย์สินคู่ครองชื่อเสียงเกียรติยศควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระอาทิตย์จะบังเกิดผลดียิ่งระหว่างอายุ26ปีพระราหูแทรกพระอาทิตย์จงระวังทรัพย์และสิ่งของต่างๆจะเสียหายและระวังบาดเจ็บของมีคมหรือเป็นความกับญาติผู้ใหญ่ควรบูชาพระราหูกับพระอาทิตย์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ27ปีพระศุกร์แทรกพระอาทิตย์ระยะนี้ลาภผลดีกิจการงานมีทางได้ผลมากจะได้บุตรบริวารได้คนรักชื่อเสียงเกียรติยศควรบูชาพระศุกร์กับพระอาทิตย์โชคลาภจะดีขึ้นมากระหว่างอายุ28ถึง29ปีพระจันทร์เสวยอายุและพระจันทร์เสวยตัวเองระยะนี้โชคลาภกิจการงานมีผลดีมากได้รับสิ่งของต่างๆมีคนสรรเสริญควรบูชาพระจันทร์โชคลาภจะดีมากขึ้นระหว่างอายุ30ปีพระอังคารแทรกพระจันทร์จะเดือดร้อนใจเสียทรัพย์สินต่างๆจะมีคนใส่ร้ายให้ได้รับความทุกข์ระวังอาวุธของแหลมคมหรือย้ายที่อยู่อาศัยควรบูชาพระอังคารกับพระจันทร์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ31ถึง32ปีกับ4เดือนพระพุธแทรกพระจันทร์ระยะนี้โชคลาภผลดีผลงานทุกอย่างได้สมกับดังตั้งใจจะได้คู่ครองและชื่อเสียงเกียรติยศควรบูชาพระพุธกับพระจันทร์จะบังเกิดผลดียิ่งระหว่างอายุ33ปีกับ8เดือนพระเสาร์แทรกพระจันทร์ระยะนี้ผู้ใหญ่จะให้โทษทำให้เสียทรัพย์จงระวังอัคคีภัยสิ่งของต่างๆจะเสียหายควรบูชาพระเสาร์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ34 35ถึง36ปีพระพฤหัสบดีแทรกพระจันทร์ในระยะนี้จงระวังสิ่งของต่างๆจะเสียทรัพย์จากที่อยู่อาศัยและหญิงขาวเหลืองเป็นผู้นำความมาให้ควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระจันทร์ภายหลังจะเกิดลาภผลระหว่างอายุ37ถึง38ปีพระราหูแทรกพระจันทร์ระยะนี้จะเสียทรัพย์สินต่างๆสิ้นวิบัติผู้ใหญ่จะโกรธผู้ชายดำและหญิงขาวจะทำให้เดือดร้อนใจเป็นอันมากควรบูชาพระราหูกับพระจันทร์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ39 40ถึง41ปีพระศุกร์แทรกพระจันทร์ระยะนี้จะได้ลาภทรัพย์สิ่งของใช้ต่างๆการงานทุกอย่างได้ผลดีมีคนอุปการะได้ที่อยู่อาศัยควรบูชาพระศุกร์กับพระจันทร์โชคลาภจะดีขึ้นระหว่างอายุ42ปีพระอาทิตย์แทรกพระจันทร์ระยะนี้ลาภผลน้อยมีแต่ทางเสียและเดือดร้อนนานาประการค
ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระจันทร์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ43ปีพระอังคารเสวยอายุและพระอังคารเสวยตัวเองระยะนี้ก็มีแต่ศัตรูทรัพย์สินต่างๆจะเสียหายทำกิจการงานมีผลน้อยศัตรูผิวเนื้อดำแดงควรบูชาพระอังคารจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ44ปีพระพุธแทรกพระอังคารระยะนี้ลาภผลพอมีทางได้ดีมิตรสหายเป็นผู้นำมาให้ควรบูชาพระพุธกับพระอังคารโชคลาภจะดียิ่งขึ้นระหว่างอายุ45ปีพระเสาร์แทรกพระอังคารจงระวังจะเดือดร้อนใจเพราะบุตรภรรยาและเจ็บป่วยต่างๆหรือที่อยู่อาศัยจะเดือดร้อนควรบูชาพระเสาร์กับพระอังคารจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ46ปีกับ4เดือนพระพฤหัสบดีแทรกพระอังคารในระยะแรกก็มีลาภผลบ้างแต่ภายหลังจะมีหญิงทำให้เดือดร้อนควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระจันทร์จึงจะบรรเทาระหว่างอายุ47ปีพระราหูแทรกพระอังคารจงระวังเคราะห์ให้มากหน่อยและจะเสียของที่ตนรักเจ็บป่วยจากที่อยู่อาศัยต่างๆควรบูชาพระราหูกับพระอังคารจึงจะดีระหว่างอายุ48ปีกับ6เดือนพระศุกร์แทรกพระอังคารระยะนี้จะได้ทรัพย์สินโชคลาภต่างๆประกอบกิจการงานได้ผลดียิ่งควรบูชาพระศุกร์กับพระอังคารจึงจะเกิดผลดียิ่งขึ้นไประหว่างอายุ49ปีพระอาทิตย์แทรกพระอังคารระวังจะจากที่อยู่เดือดร้อนด้วยบุตรภรรยาคนดำแดงจะสอดเสียดทำให้รำคาญใจควรบูชาพระอาทิตย์กับพระอังคารจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ50ปีพระจันทร์แทรกพระอังคารระยะนี้ดีมีโชคลาภผลงานทุกอย่างจะส่งผลดีและสิ่งของต่างๆที่เสียหายไปจะได้คืนมาควรบูชาพระจันทร์กับพระอังคารลาภผลจะดีขึ้นระหว่างอายุ51 52ถึง53ปีพระพุธเสวยอายุและพระพุธเสวยตัวเองระยะนี้โชคลาภดีตลอดกับชื่อเสียงเกียรติยศผลงานทุกอย่างประสบผลดีมากควรบูชาพระพุธจะมีลาภดีมากระหว่างอายุ54ถึง55ปีพระเสาร์แทรกพระพุธจงระวังคนมีอำนาจใส่ความให้ได้รับความเดือดร้อนใจทำให้เสียทรัพย์และสิ่งของที่ตนรักจะจากไปและคนผิวดำเป็นศัตรูทำให้เสื่อมเสียควรบูชาพระเสาร์กับพระพุธจึงจะดีระหว่างอายุ56 57ถึง58ปีพระพฤหัสบดีแทรกพระพุธระยะนี้ไม่ควรเดินทางไกลจะเกิดอันตรายอยู่ยังบ้านเรือนจะมีโชคดีทำธุรกิจมีผลดีทุกอย่างมีคนอุปการะช่วยเหลือควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระพุธจะดีขึ้นมากระหว่างอายุ59ถึง60ปีพระราหูแทรกพระพุธระวังคนดำแดงเป็นศัตรูทำให้เสียทรัพย์จะเสียของที่ตนรักอันบ้านเรือนจะเสียหายจากที่อยู่อาศัยควรบูชาพระราหูกับพระพุธจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ61 62ถึง63ปีพระศุกร์แทรกพระพุธระยะนี้มีลาภผลดีมากญาติมิตรสหายเป็นผู้นำมาให้จะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆควรบูชาพระศุกร์กับพระพุธโชคลาภดีขึ้นมากระหว่างอายุ64ปีพระอาทิตย์แทรกพระพุธจงระวังเรื่องร้ายต่างๆจะเกิดขึ้นจะสูญเสียของที่ตนรักเพราะคนผิวเนื้อดำแดงเป็นต้นเหตุควรบูชาพระอาทิตย์กับพระพุธจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ65ถึง66ปีพระจันทร์แทรกพระพุธจะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆและชื่อเสียงเกียรติยศอันดีงามได้ข้าทาสเข้ารับใช้ควรบูชาพระจันทร์กับพระพุธจะดีมากขึ้นระหว่างอายุ67ปีพระอังคารแทรกพระพุธระวังจะผิดใจกับญาติมิตรภรรยาหรือเกิดความเสียทรัพย์สิ่งของต่างๆควรบูชาพระอังคารกับพระพุธจึงจะบรรเทาระหว่างอายุ68ปีพระเสาร์เสวยอายุและพระเสาร์เสวยตัวเองจงระวังเจ็บป่วยในส่วนต่างๆของร่างกายเสียทรัพย์สินต่างๆควรบูชาพระเสาร์จะพ้นภัยจบคำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวันท่านที่เกิดวันศุกร์ไว้แต่เพียงเท่านี้